Srimati Bhaktivedanta Swaminiti Namane Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Paschatya Deshatarine Vanchakalpatarubhyascha Kripa Sindhu Bhayevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaur Bhaktavinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. So we're reading the Krishna book, and we're on chapter number 49 today, Ill-motivated Dhṛtarāṣṭra. แล้ววันนี้เราก็อ่านบทที่49จากหนังสือพระกฤษณะนะคะอยู่ชื่อบทว่าเจตนาร้ายของดีตราสตรา So in the previous chapter, Lord Krishna had met with Akrura. He'd gone to Akrura's home in Mathura. After Akrura had gone to Vrindavan and brought Krishna and Balaram to Mathura, then Lord Krishna was invited by Akrura to come to his home. ในเมื่อบทที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้ฟังเกี่ยวกับตอนที่กฤษณะเนี่ยได้เจอกับอคูระแล้วก็อคูระเนี่ยก็เชิญกฤษณะให้มาที่บ้านของท่าน So when he went to Akrura's home, at that time he asked Akrura, he said, I'd like you to go to Hastinapur to see what's happening with the Pandavas. แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยก็คืออคูระก็คือเชิญบอกว่าเชิญให้มาที่บ้านแล้วก็เล่าให้ฟังหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นกับพันดาวะ All right, so Akrura, we read the book. Thus ordered by the Supreme Personality of Godhead, Sri Krishna, Akrura visited Hastinapur, said to be the site of what is now New Delhi. เมื่อได้รับคำสั่งจากองค์พระขวานสรีกฤษณาอคูระจึงได้เยี่ยมฮัสตินาปูรกล่าวกันว่าเป็นเมืองนิวเดลีในปัจจุบัน The part of New Delhi, still known as Dhṛtarāṣṭra, is accepted by people in general as the old capital of the Pandavas. ส่วนหนึ่งของนิวเดลีชื่ออินทรพัสชาซึ่งผู้คนโดยทั่วไปยอมรับว่าเป็นเมืองโบราณของพันดาวะ So the word Hasti means elephant, and so Hastinapur means a place where there are many elephants. คำว่าฮัสตีเนี่ยแปลว่าช้างแล้วก็ฮัสตินาปูเนี่ยแปลว่าเมืองที่มีช้างมากมาย And to keep an elephant, it costs a lot of money. You have to get quite a lot of food to feed an elephant every day. แล้วในการเลี้ยงช้างเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายถ้าเกิดจะเลี้ยงช้างเยอะได้เนี่ยคุณจะต้องมีอาหารหรือว่ามีเงินมีทรัพย์เยอะมากในการที่จะเลี้ยงช้างได้ And you have to take care of them. You have to take them for a walk every day. They have to go for exercise. You can't just keep them tied up all day. แล้วก็จะเอาช้างเนี่ยมามัดอยู่ทั้งวันไม่ได้ต้องพาช้างไปเดินพาช้างไปวิ่งเล่น So in the past, these kings would keep many elephants, and they'd keep horses, and they'd keep many chariots, and they had like this. It showed their wealth, just like today people have cars. In the past, people had elephants and horses and chariots. แล้วก็เหมือนกันในสมัยก่อนเนี่ยอันนั้นคือการแสดงถึงความมีทรัพย์หรือว่ามีฐานะที่ดีคือการมีสัตว์เลี้ยงที่แบบว่าเลี้ยงมีช้างมีสัตว์ใหญ่เนี่ยคือเหมือนกับมีฐานะที่ดีอย่างเช่นสมัยปัจจุบันเนี่ยเราจะโชว์ความมีฐานะคือจากการที่มีรถมีบ้านอะไรอย่างเงี้ยแต่สมัยนั้นก็จะเป็นในลักษณะ
So it said the kings of Hastinapur, they were like the kings of the whole world. Hastinapur was like the strongest capital in the world. So the kings of Hastinapur, they were like ruling the world. และในสมัยนั้นเนี่ยฮัสตินาปูเนี่ยเป็นเมืองที่แบบว่าใหญ่มากแล้วก็กษัตริย์ของประเทศนั้นเนี่ยเหมือนเป็นกษัตริย์ของทั้งโลกเลยเพราะว่าอันนั้นเป็นเมืองที่มีความร่ำรวยมั่งคั่งแล้วก็ต่อสู้เก่งก็เหมือนกับเป็นแบบว่าดูแลทั้งโลก And these kings, of course, they were guided by brahmanas. That was the Vedic culture. The kings would rule, but they would be guided how to rule by the brahmanas. แล้วก็แน่นอนอยู่แล้วว่าพวกกษัตริย์เหล่านี้เนี่ยก็ได้รับการแบบว่าคำสั่งหรือว่าคำแนะนำเนี่ยจากพราหมณ์หรือว่า Brahman. And so Akrura came to Hastinapur and he saw how it was very opulent, and he went to meet the king. The king at that time was Dhṛtarāṣṭra. แล้วก็พอมาถึงที่นั่นเนี่ยก็เห็นว่ามีความมั่งคั่งมากของเมืองนั้นแล้วก็หลังจากนั้นอากุระเนี่ยก็เข้าพบกษัตริย์ดิดราชตรา And when he met Dhṛtarāṣṭra, he saw Bhishma was also there. Grandfather Bhishma was sitting with Dhṛtarāṣṭra. So Akrura was able to meet both Bhishma and Dhṛtarāṣṭra. And then he went and he met Vidura and then Kunti. แล้วหลังจากนั้นก็ได้พบเจอเสด็จปู่บีชมานั่งอยู่ตรงนั้นด้วยแล้วก็ได้ก็เห็นวิดูราแล้วก็ได้เห็นพระนางคุนทีด้วย And Kunti is a relative of Akrura. They're cousins. แล้วคุนทีเนี่ยเป็นญาติกับพวกเขาเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน So in this way, Akrura was meeting many different people, different relatives and friends. And he met all the important people. He met Dronacharya and his son Ashwatthama, and he met the Pandava brothers also. แล้วก็อาคุระเนี่ยก็ได้พบกับหลายคนเลยบุคลิกภาพผู้สำคัญอย่างเช่นเจอโดนาจาริยาด้วยเจออาโซสตามาด้วยแล้วเจอเพื่อนๆทั้งหลาย So everyone knew Akrura a little bit, and they had some affection for him. They were very nice, and they would welcome him, and they would ask, how is all the relatives? And he would ask also about their relatives. แล้วก็ทุกคนก็มีความยินดีมากที่ได้พบเจอกับอาคูระแล้วก็ต้อนรับเขาอย่างดีแล้วก็พูดคุยกัน So he was given good respect coming to visit Hastinapur. People were very nice to him. แล้วก็ให้ความแสดงความเคารพอย่างดีแล้วก็เป็นอย่างนี้มาเรื่อยๆก็คุยเจรจากัน And we should also note that because Lord Krishna had told him to come to Hastinapur, it means that Lord Krishna trusted him to be very intelligent and to deal with this situation in a very diplomatic manner. เพราะว่าคริชนาเนี่ยทรงได้ให้ทรงมอบหมายหน้าที่ให้อากุระเนี่ยมาเยือนที่ฮัสตินาปูรแสดงว่าพระองค์เนี่ยทรงมีความเข้าใจว่าอากุระเนี่ยมีความเฉลียวฉลาดในการศึกษาสถานการณ์ในการเจรจา Actually, Dhṛtarāṣṭra shouldn't really have been the king. ซึ่งตามหลักการจริงๆแล้วเนี่ยดิดราสตราเนี่ยไม่ควรที่จะเป็นกษัตริย์ Dhṛtarāṣṭra was born blind, so a blind person could not become the king. เพราะว่าดิดราสตราเนี่ยตาบอดตั้งแต่เกิดแล้วก็ผู้ที่เกิดโดยตาบอดเนี่ยก็ไม่ใช่คุณสมบัติของกษัตริย์ So that it was his younger brother. He had a younger brother. Dhṛtarāṣṭra's younger brother was called Pandu, and Pandu became the king. ดิดราสตราเนี่ยมีน้องชายคนเล็กหรือว่าคนรองลงมาเนี่ยชื่อว่าพันดุตามหลักแล้วเนี่ยคือพันดุเนี่ยเป็นกษัตริย์ But Pandu died, and his sons he had 5 sons, but the 5 sons, the Pandavas, they were still very young. They couldn't become the king. So that meant Dhṛtarāṣṭra had to become the king, although he was blind. แล้วแต่ว่าพันดุเนี่ยได้ตายสิ้นพระชนม์เนี่ยไปในตอนที่ยังทรงอ่อนวัยอยู่
แล้วเสร็จนี้กษัตริย์ก็ต้องมีคนมาขึ้นครองกษัตริย์ปรากฏว่าตอนนั้นเนี่ยลูกๆของพันดูทั้ง5เนี่ยยังเด็กมากยังไม่บรรลุนิติภาวะในการที่จะขึ้นครองราชย์ได้เลยให้ดิตราชระเนี่ยเป็นกษัตริย์แทนไปก่อน But the problem was when Dhṛtarāṣṭra became the king, he wanted his own sons that they would become the kings after him. แต่พอดิตราชระได้เป็นกษัตริย์แล้วเนี่ยดิตราชระก็ต้องการให้ลูกของตนเนี่ยเป็นกษัตริย์แทน And they were very envious of the 5 Pandavas because the 5 Pandavas they were very great warriors, they were very strong and they were very humble and they were very saintly, they had all good qualities. So the sons of Dhṛtarāṣṭra, headed by Duryodhana, they were very envious of the Pandavas. เพราะฉะนั้นแล้วก็ลูกของดิตราชระลูกของพันดุเนี่ยเขาเนี่ยก็เป็นลูกที่นิสัยดีมากทั้ง5คนมีความสุขุมมีความอ่อนน้อมถ่อมตนสามารถรบต่อสู้ได้เก่งกาจมากก็เลยทำให้ลูกของดิตราชระเนี่ยมีความอิจฉาริษยาต่อพวกเขาเป็นอย่างมากซึ่งนำโดย And even Dhṛtarāṣṭra, he was also not fair to the Pandavas. แม้แต่ดิตราชระเนี่ยเขาก็ไม่มีความยุติธรรมให้กับฝั่งของพันดวะเลย Even though Bhishma, grandfather Bhishma and Vidura, they had all told Dhṛtarāṣṭra to deal equally and to be fair to them, but Dhṛtarāṣṭra didn't follow their teachings. ถึงแม้ว่าท่านเนี่ยได้บอกดิตราชระไปแล้วว่าต้องทำอย่างยุติธรรมนะวิดูอะไรอย่างนี้ทุกคนก็เตือนดิตราชระไปแล้วว่าให้ทำอย่างให้ตัดสินอย่างยุติธรรมแต่ดิตราชระก็ไม่มีความยุติธรรมเสียเลย Instead, Dhṛtarāṣṭra got influenced by his oldest son Duryodhana, and Duryodhana, he was always influenced by people like Karna and Shakuni. แล้วก็ดิตราชระเนี่ยก็ฟังลูกมากลูกเนี่ยชื่อว่าดุริยดนซึ่งลูกดุริยดนเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับนักการเมืองชอบโกงนิดหนึ่งซึ่งเขาเนี่ยก็ได้รับผลกระทบมาจากสกุณีแล้วก็อีกคนหนึ่งชื่ออะไร Shakuni and Karna. Karna. So they were trying to kill the Pandavas. พวกนี้เนี่ยพยายามที่จะทำแบบว่าสังหารพันดวะ So Akrura, he came to Hastinapur and he had to stay there for a few months to find out everything about the whole situation. อาคุระเนี่ยต้องมาอยู่ที่นั่นสักพักหนึ่งเลยเพื่อที่จะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง So Akrura found out from Kunti and Vidura about all the bad things that Dhṛtarāṣṭra's sons had done to the Pandavas. อาคุระเนี่ยก็ได้รับฟังเกี่ยวกับเรื่องราวจากท่านจากนางคุนติแล้วก็จากท่านอื่นเนี่ยว่าพันดวะเนี่ยโดนอะไรบ้าง The Pandavas had all the good qualities. They were very good Kshatriyas and they were very responsible and they were always kind to the people. พวกพันดวะเนี่ยเป็นกษัตริย์เป็นคนที่ดีมากนะเขามีความสามารถพิเศษในการศึกษาวิชาทหารมีพลังอำนาจมหาศาลเป็นวีรบุรุษผู้กล้าจริง But this only made Duryodhana and the sons of Dhṛtarāṣṭra made them more envious of the Pandavas. ซึ่งคุณสมบัติพิเศษเหล่านี้เนี่ยมันทำให้ยิ่งทำให้ดุริยดนแล้วก็ลูกๆของดิตราชระเนี่ยมีความอิจฉาต่อพวกเขา And they even tried to kill them. They tried to poison them. They put poison in their food. แล้วเขาก็พยายามฆ่าด้วยหลายวิธีการหนึ่งในวิธีนั้นก็คือการวางยาพิษในอาหาร But by the mercy of Krishna, they were saved. แต่ด้วยพระเมตตาของพระเจ้าเนี่ยทำให้พวกเขาปลอดภัย So Akrura was one of the cousins. He was like a cousin to Kunti. So they had a nice relationship. อาคุระเนี่ยเปรียบเหมือนกับเป็นลูกพี่ลูกน้องกับพระนางกุนทีเพราะฉะนั้นพวกเขามีความสัมพันธ์กัน So Kunti approached Akrura and she's asking Akrura that, what about my father and mother?
Are they asking about me? Do they think of me? Do they remember me? แล้วนางคุณทีก็ถามว่าเป็นยังไงบ้างแล้วคุณพ่อคุณแม่ฉันล่ะเขาคิดถึงฉันไหมเขาถามถึงฉันไหม And what about my mother and my brothers and sisters and friends? Did they ever ask for me? แล้วบอกว่าแล้วพี่น้องของฉันญาติของฉันเขาถามถึงฉันบ้างไหมเขาเป็นยังไงบ้าง And then Kunti is a relative, she's the aunt of Lord Krishna. So she said, does Krishna, who is the personality of Godhead, is very kind to his devotees, does he remember me and my sons? แล้วก็ถามถึงกฤษณาด้วยว่าแล้วกฤษณาล่ะผู้ที่เป็นบุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้าแล้วผู้ที่เป็นผู้ที่คอยช่วยเหลือพวกเราอยู่ตลอดเนี่ยแล้วท่านถามถึงพวกเราบ้างไหมถามจำลูกๆของฉันได้ไหม Does Lord Balaram remember us? แล้วว่าบาลารามเนี่ยจำเราได้ไหม Actually, Kunti was in a very difficult position. She was, all the people around her were very nasty and envious people. คุณทีเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่ยากมากเพราะว่าบุคคลที่ล้อมรอบนางเนี่ยมีแต่คนที่มีความอิจฉาริษยาแล้วก็มีเชื่อในพระเจ้า She had no husband. Her husband had died. King Pandu had died. And she'd been left to take care of the 5 Pandavas. แล้วก็ไม่มีสามีเพราะสามีเนี่ยถูกสังหารตายไปแต่มันเหลือแค่ลูกชาย5 คนที่นางจะต้องดูแล Pandu had 2 wives actually. There was Kunti and Madri. But when Pandu died, then Madri also died. She also gave up her body. She entered into the fire with Pandu. แล้วก็ในสมัยนั้นเนี่ยพันดุเนี่ยมีภรรยา2 คนก็คือชื่อกุนทีกับมาตรีแล้วก็ตอนที่สามีตายเนี่ยมันก็สมัยนั้นภรรยาจะตายตามไปด้วยแล้วมาตรีเนี่ยปรากฏว่าก็เข้าไปในกองไฟพร้อมกับสามี And Kunti was supposed to stay and take care of the 5 Pandavas, but it was so difficult because Dhṛtarāṣṭra's sons were always trying to kill them. ความจริงเนี่ยกุนตีก็คือจะต้องอยู่ดูแลลูกพันดาวทั้ง5 คนแต่ว่ามันยากมากเพราะว่าพวกลูกชายของดิตราชนะพยายามจะฆ่าพวกเขาอยู่ตลอด So Kunti's position was just like if you have a deer in the forest and it's surrounded by tigers. It's very dangerous. The tigers all want to kill the deer, to eat the deer. So Kunti's position was like that. She was like an innocent animal surrounded by these fierce animals. สถานการณ์ของพระนางกุนจีเนี่ยเปรียบเสมือนกับกวางตัวเมียที่อยู่ท่ามกลางเสือร้ายซึ่งมันเป็นสภาวะแบบว่าเมื่อไหร่ก็เสือมันจะเข้ามากัดให้ตายได้เมื่อไหร่ก็ได้มันอันตรายแบบนี้ But because Kunti is a devotee of Krishna, she would always think of Krishna, and she thought that Krishna will come and save her. เป็นเพราะว่ากุนตีเนี่ยเป็นสาวกของกฤษณานางก็เลยมีความมั่นใจและมีความคิดอยู่เสมอว่ากฤษณาเนี่ยจะมาปกป้องคุ้มครอง So when Akrura came, then she asked Akrura, is Lord Krishna going to come sometime to see us, to free us? แล้วเวลานางได้เจอกับอคุราแล้วเนี่ยนางจึงถามอคุราว่ากฤษณาจะมาไหมกฤษณาจะมาเจอพวกเราบ้างไหมมาหาพวกเรา And Kunti is a great devotee of Krishna, so she offered prayers to Krishna. When Akrura came, she offered prayers to Krishna. กุนตีเนี่ยเป็นสาวกผู้ยิ่งใหญ่ของกฤษณาเวลานางเห็นอคุรามาเนี่ยนางก็ถวายความเคารพต่ออคุรานางก็ถวายความเคารพต่อกฤษณา She prayed to Krishna, my dear Krishna, you are the supreme mystic, the super soul of the universe. บอกว่าโอ้กฤษณาที่รักของข้าพระองค์คือผู้ที่มีอิทธิฤทธิ์สูงสุดและเป็นอภิวิญญาณของทั้งจักรวาลและก็ผู้ปรารถนาดี You're the real well-wisher of the whole universe. พระองค์ทรงเป็นผู้ปรารถนาดีที่แท้จริงของทั่วทั้งจักรวาล And she prayed to Krishna that although you're far away from me, still I surrender to your lotus feet. ถึงแม้ว่าพระองค์เนี่ยจะอยู่ไกลแสนไกลจากข้าพเจ้า
ถึงกระนั้นข้าพเจ้าก็ภาวนาขอศิโรลาภเบื้องพระบาทรูปดอกบัวของพระองค์ And she told Krishna, she said, I have to bring up my 5 children without any husband. They have no father. And I can understand the only shelter is your lotus feet. บอกว่าข้าเนี่ยมีความทุกข์มากที่จะต้องเลี้ยงลูกเลี้ยงบุตรของข้าทั้ง5โดยที่ไม่มีบิดาหรือไม่มีสามีแต่ว่าข้าเนี่ยได้รับพระบาทรูปดอกบัวของพระองค์เป็นที่พึ่งมันก็เลยทำให้ทุกสิ่งเหล่านี้เป็นไปได้อย่างง่ายดาย And it's only by your mercy that we can get free of birth and death. ด้วยพระเมตตาของพระองค์เท่านั้นที่จะทำให้เราเนี่ยปลอดภัยจากวัฏจักรแห่งการเวียนว่ายตายเกิด You are the super soul and you are the master of all yogis. พระองค์ทรงเป็นองค์อภิวิญญาณแล้วก็ทรงเป็นเจ้านายของโยคีทั้งหลาย And I can only offer my obeisances unto you and surrender to you and ask you to accept me as your devotee. และข้าพเจ้าก็เพียงแต่มีความปรารถนาจะขอแสดงความเคารพอย่างสูงการโปรดรับข้าให้เป็นสาวกผู้ศิโรลาภโดยสมบูรณ์ด้วยเถิด So although Krishna wasn't present there, he was far away from Kunti, but still Kunti is offering such nice prayers to him, just like he was right in front of her. ถึงแม้ว่าคริชนาเนี่ยจะไม่ได้ปรากฏต่อหน้าพระนางกุนทีแต่พระนางกุนทีเนี่ยก็ถวายบทมนต์ประหนึ่งว่าคริชนาเนี่ยทรงยืนอยู่ต่อหน้านาง So Krishna doesn't have to be present everywhere. Of course he is everywhere, but he doesn't have to be present everywhere, but still we can pray to him. เพราะฉะนั้นแล้วคริชนาเนี่ยไม่จำเป็นว่าพระองค์เนี่ยจะต้องปรากฏอยู่ทุกที่ถึงแม้พระองค์อยู่ทุกที่ก็ตามแต่ถึงแม้เราแบบไม่ได้เห็นการปรากฏของพระองค์แต่เราก็สามารถที่จะอธิษฐานถึงพระองค์ได้ So we just have to surrender unto him sincerely. เราแค่จะต้องศิโรลาภต่อพระองค์อย่างจริงใจ And Krishna will hear our prayers and he will answer our prayers. คริชนาจะได้ยินคำปรารถนาของเราและพระองค์ก็จะทรงตอบรับ So while Kunti was praying to Krishna like this, then she began to cry loudly in front of Akrura. คุณทีเนี่ยก็เริ่มปรารถนาคริชนาแบบนี้เริ่มปรารถนาต่อคริชนาแบบนี้และนางก็ร้องไห้ต่อหน้าอาคูรา So at that time Vidura was also present, and both Akrura and Vidura were very kind to Kunti. แล้วตอนนั้นเนี่ยก็มีวิดูราเนี่ยก็อยู่ที่นั่นด้วยแล้วก็ทั้งวิดูราแล้วก็อาคูราเนี่ยก็แบบว่าปลอบใจพระนางกุนที And they comforted her. They told Kunti, you don't have to worry because your sons are all very special sons. They're not ordinary sons. They're born from the great demigods, so you don't have to worry. แล้วก็พวกเขาเนี่ยก็ปลอบใจนางเลยโดยการบอกว่าเธอไม่ต้องห่วงหรอกลูกชายของเธอเนี่ยพิเศษมากแต่ละคนเนี่ยเกิดมาจากเราเทวดาผู้ทรงพลัง Yudhisthira is born from Yamaraj, and Arjuna is born from Indra, and Bhima is born from Vayu. ว่ายูดิสธีรเนี่ยก็เกิดมาจากยมราชแล้วก็อร์จุนะเนี่ยเกิดมาจากพระอินทร์แล้วก็บีชมาเนี่ยเกิดมาจากพระวายุ And Nakula and Sahadev, they're born from the Ashwini Kumars. แล้วนาคุลกับสาเดมเนี่ยเกิดจากอัชวินีกุมาร So they're very powerful. No ordinary people can defeat them. นั้นพวกเขาเนี่ยทรงพลังมากบุคคลธรรมดาทั่วไปเนี่ยไม่มีใครจะสามารถเอาชนะพวกเขาได้ So Vidura and Akrura, they told Kunti, you don't have to worry. Your sons will be safe. แล้วก็อาคูรากับบิชมาเนี่ยก็บอกว่าก็วิดูเนี่ยอาคูรากับวิดูก็บอกว่าเธอไม่ต้องห่วงหรอกนะลูกชายของเธอเนี่ยเก่งมาก
So Akrura was ready to go back to report to Krishna, to tell him everything about the situation, about Kunti and the Pandavas. But before he went back, he first wanted to go and see Dhṛtarāṣṭra. แต่หลังจากที่ได้พบปะกับทุกคนแล้วเนี่ยเขาก็ก่อนที่จะกลับเนี่ยก็อยากจะไปเจอกับDhṛtarāṣṭraอีกครั้งหนึ่งก่อนที่เขาจะเดินทางกลับ He wanted to give some good advice to Dhṛtarāṣṭra. เพราะอยากจะให้คำแนะนำที่ดีต่อDhṛtarāṣṭra. Because he knew Dhṛtarāṣṭra he only thinks about his own sons. He doesn't think about the Pandavas. เพราะว่าเขาทราบดีว่าDhṛtarāṣṭraเนี่ยคิดแต่ประโยชน์เพื่อลูกของตัวเองอย่างเดียวไม่คิดถึงเพื่อคนอื่น Actually, Dhṛtarāṣṭra is the uncle of the Pandavas, and he should be taking care of them because the Pandavas have no father. ความจริงDhṛtarāṣṭraเนี่ยเป็นคุณลุงของพวกพันดวะแล้วก็ควรที่จะให้การปกป้องคุ้มครองหรือว่าดูแลพวกเขาด้วยซ้ำเพราะว่าพวกเขาเนี่ยไม่มีพ่อแล้ว But Dhṛtarāṣṭra is only thinking his sons. He's not thinking about the Pandavas. แต่ว่าเขาเนี่ยไม่ได้คิดถึงลูกคนอื่นเลยเขาคิดแต่ถึงลูกตัวเอง So Akrura came to see Dhṛtarāṣṭra. He saw Dhṛtarāṣṭra was sitting with his friends and relatives. แล้วAkruraก็มาแล้วก็เห็นว่าDhṛtarāṣṭraเนี่ยนั่งอยู่กับญาติของตัวเอง And so Akrura began to address him, and he called Dhṛtarāṣṭra by the name Vaichitravirya. Vaichitravirya means the son of Vichitravirya. แล้วก็Akruraเนี่ยก็เรียกเขาโดยเรียกDhṛtarāṣṭraอีกนามหนึ่งว่าวิชิตรวีรยะซึ่งอันนั้นเนี่ยมันหมายถึงว่าบุคคลผู้เป็นบุตรของวิชิตรวีรยะ Yes, the first name is Vaichitravirya. ชื่อเขาเนี่ยชื่อว่าไวชิตรวีรยะ Yeah, meaning it means the son of Vichitravirya. แล้วก็ซึ่งมันหมายความว่าเป็นลูกของวิจิตรวีร So Vichitravirya was the name of Dhṛtarāṣṭra's father. วิจิตรวีรยะเนี่ยเป็นชื่อของบิดาของDhṛtarāṣṭra. But actually he wasn't really the father of Dhṛtarāṣṭra because Vichitravirya died early without any children. แต่ว่าความจริงวิจิตรวีรยะเนี่ยตายเสียก่อนมันไม่ใช่พ่อจริงๆเพราะเขาเนี่ยตายก่อนจะให้กำเนิดลูกสิ So in the past it was the custom, especially for a king, if he dies without any children, then the brother can come and the brother can conceive a child in the womb of the wife on behalf of the dead king. และในสมัยก่อนเนี่ยก็คือถ้าเกิดว่ากษัตริย์เนี่ยบุคคลผู้เป็นกษัตริย์เนี่ยตายไปซะก่อนเพราะว่าแล้วก็ยังไม่ได้ให้บุตรหรือว่ายังไม่ได้ให้ทายาทในการสืบต่อราชวงศ์เนี่ยก็คือบุคคลที่เป็นน้องชายเนี่ยสามารถมาทำหน้าที่แทนได้ So Vichitravirya, he died, but he had a brother, Vyasadeva. Vyasadeva was his brother. So Vyasadeva was called to come to give children in the womb of the wives of Vichitravirya. Vichitravirya had two wives. So Vyasadeva came to give children in the womb of these two wives who had no children. เพราะฉะนั้นแล้วก็น้องชายของวิจิตรวีรยะเนี่ยก็คือวิยาสเดฟนั่นเองแล้ววิจิตรวีรยะเนี่ยเขามีภรรยา2 คนแต่เขาเนี่ยไม่ได้ให้บุตรกับใครเลยเพราะฉะนั้นแล้วบุคคลที่จะต้องมาทำหน้าที่แทนก็ตกเป็นของวิยาสเดฟ So one child was the first child was Dhṛtarāṣṭra, was born blind because the wife was so afraid that when Vyasadeva came, because Vyasadeva was a great sage, so his body was all covered with hair and dirt, and he wasn't very pure because he'd been living in the mountains, and he came there, and when the queen saw it, she was very afraid. She closed her eyes.
So because she closed her eyes, the result was the child was born blind. At the time of conceiving the child, she closed her eyes. She didn't look at Vyasadeva because she was so afraid. So the child was born blind. และในตอนนั้นเนี่ยวิยาสเดฟเนี่ยเป็นบุคคลที่เป็นนักปราชญ์แต่ทีนี้เนี่ยเขาก็จะทำสมถะแล้วก็ปฏิบัติเพียรเนี่ยอยู่ในป่าแล้วก็เขาก็จะมีหนวดเคราก็ไม่ได้ดูแลตัวเองมากอย่างนั้นและเวลาภรรยาของวิจิตรวีริยะเนี่ยเขาเห็นปุ๊บเนี่ยเขาก็รู้สึกกลัวแล้วก็ตอนพิธีที่วิยาสเดฟกำลังจะส่งบุตรให้เนี่ยตอนนั้นเนี่ยนางก็กลัวจนนางปิดตาก็เลยทำให้เด็กที่เกิดมาเนี่ยตาบอด So then the second wife, when Vyasadeva came to conceive a child, and the second wife was also very afraid. And so, because she was so afraid, so that child was born very pale, very white color. That's Pandu. แล้วก็อีกคนหนึ่งภรรยาคนที่สองให้ไปรับให้มีลูกเหมือนกันพอเขาเห็นวิยาสเดฟเขาก็รู้สึกกลัวอีกเช่นกันหลังจากที่เขากลัวเขาก็รู้สึกตัวสั่นอะไรอย่างนี้แล้วปรากฏว่าทำให้ลูกที่เขาได้ก็กลายเป็นลูกแต่ว่าไม่ค่อยมีความแข็งแรงมากนะตัวขาวแล้วก็อ่อนแอ So they were not very happy with these two children because one was blind and the other is very pale color. So they said we should try again. So neither of the queens wanted to go in the room with Vyasadeva again. So they put the maidservant in the room. And one of the maidservants went in the room. And the result of Vyasadeva conceiving a child in her womb, they got a good child, they got Vidura. แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยปรากฏว่าเขาวิยาสเดฟก็บอกเลยว่าผลของมันก็คือพวกเธอจะได้ลูกแบบนี้นะซึ่งมันจะไม่ได้เป็นลูกที่แบบว่าเก่งหรือว่าดีอะไรอย่างนี้แล้วก็จะทำยังไงต่อเสร็จทีนี้นางทั้งคู่เนี่ยก็รู้สึกว่าไม่อยากจะกลับไปในห้องนั้นอีกแล้วไม่อยากจะไปเจอวิยาสเดฟแล้วพวกนางรู้สึกกลัวก็เลยส่งคนรับใช้เนี่ยเข้าไปแล้วคนรับใช้ปรากฏว่าก็ไปรับมาหน้าตาเฉยแล้วเขาก็มีความสุขดีปรากฏว่าเขาก็ได้ลูกที่สมบูรณ์แข็งแรงทุกประการนั่นก็คือวิดูระ So when Akrura came to the palace, he called Dhṛtarāṣṭra Vaichitravirya. He was being sarcastic because he knew he wasn't actually the son of Vichitravirya, he was the son of Vyasadeva. แล้วพออาคูรามาเนี่ยแล้วก็ไปเรียกเขาว่าวิชิตรวีริยะเนี่ยซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็นการประชดนิดหนึ่งเพราะว่าความจริงแล้วเนี่ยเขาเนี่ยไม่ได้เป็นลูกของวิจิตรวีริยะที่แท้จริง So this sarcastic remark pointed out that Dhṛtarāṣṭra was not actually really the king, that he was cheating when he was sitting on the throne. เพราะฉะนั้นการพูดแบบประชดประชันเช่นนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเป็นการที่แบบว่าให้เขาเนี่ยรู้สึกตัวนิดนึงให้ดิตราสตราแบบรู้สึกตัวนิดนึง The real king was Pandu, and after Pandu, then Pandu's son should have been the king. เพราะว่าที่แท้จริงเนี่ยกษัตริย์ที่แท้จริงคือพันดุแล้วก็ลูกของพันดุเนี่ยควรที่จะเป็นกษัตริย์ So Dhṛtarāṣṭra shouldn't have been the king. He shouldn't be sitting on the throne. ดิตราสตราเนี่ยไม่ควรที่จะได้เป็นกษัตริย์แต่ไม่ควรที่จะนั่งบนบัลลังก์ So Akrura told Dhṛtarāṣṭra, he said, you've cheated the Pandavas, you've taken the throne from them. อาคูราก็บอกกับพวกดิตราสตราว่าเธอเนี่ยขี้โกงเธอไปแย่งบัลลังก์มาจากพวกพันดาวะได้ไง So Akrura told Dhṛtarāṣṭra, he said, I just want to ask you to rule the kingdom in a proper way, be moral and rule the kingdom properly. แล้วก็อาคูราก็บอกว่าข้าเนี่ยแค่อยากจะให้เธอเนี่ยเป็นผู้ที่ครองบัลลังก์ที่ดีที่แบบว่าทุกคนอื่นเนี่ยสามารถเอาเป็นเยี่ยงอย่างได้และให้เธอเนี่ยมีความยุติธรรม You should be fair to everyone. Be fair, be equal to everyone. แล้วเธอเนี่ยก็ควรที่จะเสมอภาคกับทุกๆคน That will be good. You'll get a good name if you rule the kingdom properly. People will appreciate you. ถ้าเกิดว่าเธอทำเช่นนั้นทุกคนก็จะชมเธอแล้วก็ว่าเธอดี
So Akrura told Dhṛtarāṣṭra, he said, just like if you treat the Pandavas, if you treat the Pandavas like they're your subjects, then you should be fair to them. You should give them proper facility. แล้วก็บอกว่าถ้าเกิดว่าเธอเนี่ยปฏิบัติตนต่อพวกพันธุ์ได้ว่าอย่างถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยเธอก็ควรที่จะมาให้ความสะดวกสบายกับเขาตามที่เขาเนี่ยควรที่จะได้ You should think the Pandavas are also your sons, and you shouldn't do anything to harm them. You should want to protect them. แล้วก็ควรที่จะคิดว่าพวกเขาเนี่ยเป็นเหมือนกับบุตรของเธอด้วยแล้วไม่ควรที่จะคิดที่จะทำอะไรที่มันจะทำลายพวกเขาควรคิดว่าพวกเขาเนี่ยเป็นในนี้ด้วย But if you don't protect them, then you get a very bad reputation for yourself. ถ้าเกิดว่าเธอไม่ปกป้องคุ้มครองพวกเขาเนี่ยมันจะเป็นภาพลักษณ์ที่แย่มากสำหรับตัวเธอเอง In the next life also, you'll have to go to hell. แล้วก็ชาติหน้าเนี่ยเธอก็ต้องไปนรก So Akrura told Dhṛtarāṣṭra like this, that he should deal nicely with the Pandavas and be equal to them, like his own sons. อาคุระเนี่ยก็บอกกับพันได้ว่าก็บอกแบบนี้ว่าเธอเนี่ยต้องปฏิบัติตนที่ดีกับพวกเขาไม่ควรทำแบบนี้ But if Dhṛtarāṣṭra is not good to them, then there'll be a fight between the two sides, and then the Pandavas will win and all your sons will be killed. แล้วถ้าเกิดว่าเธอเนี่ยทำตัวอย่างนี้ไม่ดีเนี่ยสุดท้ายเนี่ยความยุติธรรมมันก็ต้องมีเกิดแล้วก็เดี๋ยวลูกของเธอทั้งหมดเนี่ยก็จะถูกสังหาร So Akrura was predicting to Dhṛtarāṣṭra what's going to happen in the future. อันนี้เป็นแค่การที่พระเนี่ยเดาสถานการณ์ในอนาคตแล้วก็บอกเตือนDhṛtarāṣṭraไว้ก่อน So Akrura also told Dhṛtarāṣṭra, he said, no one can remain with us forever. You can't keep your family with you together forever. We will all be separated in course of time. ลาคุระก็ยังบอกอีกว่าไม่มีใครเนี่ยจะอยู่กับเราไปได้ตลอดนิรันดรไม่ว่าจะเป็นใน Every one of us we have to give up. ทุกคนก็ต้องมีการแยกจากกัน Everyone has to give up the body in course of time. ทุกคนเนี่ยจะต้องทิ้งร่างไปเขาก็ต้องปล่อยร่างนี้ไปเมื่อถึงเวลา So you may love your family, but that family will be separated in course of time. เราอาจจะรักครอบครัวของเรามากแต่ครอบครัวของเราเนี่ยก็ต้องมีการแยกจากกันเมื่อถึงเวลา So Akrura was warning Dhṛtarāṣṭra, doesn't make any sense to be so attached to your family. ก็บอกว่าอาคุระก็พยายามพูดเตือนกับDhṛtarāṣṭraว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรเลยที่เธอจะยึดติดมากกับคนในครอบครัวของเธอ That is just ignorance to have so much affection for our family. เพราะฉะนั้นมันไม่ได้เพราะฉะนั้นเราไม่ควรที่จะแบบว่ามีความยึดติดมากเป็นพิเศษกับบุคคลในครอบครัว We're all individuals eternally. พอแท้ที่จริงแล้วเนี่ยพวกเราทุกคนต่างก็แต่ละคนก็แตกต่างกันออกไปแต่ละคนก็เป็นปัจเจกที่ต่างกันออกไป So we take birth and we may come together in one family, but then we separate. Next life we're not in one family. Next life we'll be another place. ชาตินี้เราจะเป็นญาติกันเราจะเป็นครอบครัวเดียวกันแต่ว่าชาติหน้าเนี่ยเราก็ต่างคนต่างไป Everyone has to suffer and enjoy according to their past activities. ทุกคนต่างคนก็จะต่างไปตามกรรมที่ตนเองได้ทำกัน Sometimes the father gets a lot of money by illegal means, and the son may take away all the money from the father.
บางครั้งเนี่ยคุณพ่อเนี่ยอาจจะทำงานสร้างเงินมาทั้งทุกอย่างแต่พอมีลูกเนี่ยปรากฏว่าลูกนี่แหละก็จะแย่งเอาทรัพย์สมบัติของตัวเองไปหมด The father had to work very hard to get the money, and the son takes all the money away for himself to enjoy. พ่อเนี่ยทำงานหนักมากเพื่อที่จะหาเงินมาแต่ว่าลูกเนี่ยก็เอาเงินนั้นไปใช้เพื่อสนองความสุขแล้วก็หมดไป Just like sometimes in the ocean, you get a small fish, and the small fish may eat the big fish. They eat the old big fish. เหมือนกับในป่าที่เวลามีปลาเล็กๆเนี่ยปลาใหญ่เนี่ยมันก็จะกินปลาเล็ก And so we get money. You may get the money, you get the power, or you get the property, the house, and the other people take it away from you for their enjoyment. เพราะฉะนั้นในโลกวัตถุเนี่ยเราอาจจะมีเงินมีสถานที่มีอะไรก็แล้วแต่ว่าหลังจากเวลาผ่านไปเนี่ยบางคนคนอื่นก็จะเอาสิ่งของนั้นเนี่ยไปจากเรา Just like in the past, there were great empires, there were great kings. There was the Roman Empire, there was the Greek Empire, even there was the British Empire. And they got money, but they didn't take care of it, they wasted it. เหมือนกันในอดีตเนี่ยก็จะมีกษัตริย์ของราชหลายๆคนเป็นกษัตริย์ของราชที่กรีกเป็นกษัตริย์ที่หลายๆประเทศแต่สุดท้ายเนี่ยพวกกษัตริย์เหล่านี้ที่เขามีอำนาจมากมายหรือว่ามีเงินมากมายสุดท้ายเขาก็โดนคนอื่นเอาไป And so everyone has to suffer and enjoy according to his past activities. ทุกคนเนี่ยก็จะได้มีความสุขหรือจะมีโอกาสในการได้สนองความสุขจากตรงนั้นเนี่ยตามระดับกรรมที่เขาได้ทำมาในอดีต He may get a lot of money, a lot of wealth, and he may get it by lying and cheating and stealing, and he goes to hell for that. เพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยเราอาจจะพยายามในการหาเงินมากด้วยหลายวิธีอาจจะโกงหรือว่าอาจจะทำอะไรมาเพื่อที่จะหาเงินมาได้แต่ว่าการกระทำเหล่านั้นเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยต้องไปรับผลของมันที่นรก And his wife and his children, they will take all the money which the man worked hard to get. They will take it all for their spending. แต่ว่าทั้งลูกแล้วก็ภรรยาเนี่ยก็จะเอาเงินที่ชายผู้นั้นหาได้มาเพื่อใช้ไปในการ So we have to understand. สนองความสุข We have to understand what is the proper way to live in this world. We have to live according to the laws of God. เราจะต้องรู้ว่าอะไรจะเป็นสิ่งที่ดีหรือสิ่งที่ถูกต้องในการใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้ก็คือจะต้องอยู่ตามกฎที่พระเจ้าทรงให้ไว้ And we shouldn't try to get more than what is actually meant for us. แล้วเราก็ไม่ควรที่จะเอาอะไรมากไปกว่าสิ่งที่เราควรที่จะได้รับ So this way Akrura was telling Dhṛtarāṣṭra that he was asking him, please be kind and think about the other people. Don't just think only about your own children. แล้วก็บอกว่าเราต้องใจดีอาคุระก็บอกว่าอย่าคิดแต่เพื่อผลประโยชน์ของตัวเองต้องคิดเพื่อคนอื่นด้วย Material happiness is just like a dream. It's very temporary. ความสุขทางวัตถุเนี่ยมันเหมือนกับความฝันเท่านั้นเองเพราะมันชั่วคราว And we have to control the mind and senses, and we have to try to get spiritual advancement, Krishna consciousness. และเราเนี่ยควรที่จะควบคุมประสาทสัมผัสและก็จิตใจของเราแล้วก็พยายามปฏิบัติตนเพื่อการพัฒนาในชีวิตทิพย์ It's described in the Chaitanya Charitamrita that if one is maybe a karma yogi, a jnana yogi, or a mystic yogi, they'll never be peaceful because they have material desires.
But if one is a bhakti yogi, then he can be peaceful because he doesn't want anything material. พระพุทธเจ้าได้อธิบายไว้ว่าถ้าเกิดใครเป็นญาณโยกีหรือกามโยกีพวกเขาเนี่ยจะไม่ได้ความสงบหรือความสุขใจที่แท้จริงเพราะว่าเขาเนี่ยยังมีความต้องการทางวัตถุอยู่แต่สำหรับพวกที่เป็นบัคติโยกีเนี่ยเขาจะมีความสุขเกษมสำราญจากภายในใจอย่างแท้จริงเพราะว่าเขาเนี่ยจะไม่มีความต้องการใดๆทางวัตถุนะ Karma yogi wants to enjoy the material world. The Jnana yogi wants liberation, and the mystic yogi wants mystic powers. Karma yogi เนี่ยอยากจะมีความสุขในโลกวัตถุนี้อยู่ญาณโยกีเนี่ยอยากจะได้รับความหลุดพ้นแล้วก็อีกอย่าง Mystic yogi wants yoga powers. อยากจะได้รับพลังอิทธิฤทธิ์ของโยคะต่างๆ But the bhakti yogi, he just simply wants devotional service. So he's peaceful, he has no material desire. แต่ว่าบัคติโยกีเนี่ยเขาจะไม่อยากได้รับอะไรเลยเขาจะไม่มีความต้องการทางวัตถุอะไรเขาจะอยากรับใช้พระเจ้าอย่างนี้ So Dhṛtarāṣṭra heard all this. He said, "Oh, Kriya, you're very kind to me. You give me so much good knowledge. Thank you, but I cannot accept it." และดิตราชก็จะบอกว่าโอ้ขอบคุณนะเธออักุราเธอเนี่ยให้ความรู้ที่ดีมากเลยกับเราแต่ว่าฉันเนี่ยไม่สามารถรับมันได้ They don't stay in my mind. I can accept it for a moment, but then it goes out of my mind again. ฉันเนี่ยสามารถรับมันได้แป๊บหนึ่งแต่มันก็หายมันก็จะออกจากสมองฉันไปในอีกแป๊บหนึ่ง He gave an example. He said, just like lightning in the sky, it doesn't stay in the cloud. เหมือนกับไฟบนท้องฟ้าซึ่งมันเนี่ยจะไม่ได้อยู่ตอนมีหมู่เมฆ So Dhṛtarāṣṭra said, I understand everything is going on by the grace of God. ดิตราชบอกว่าข้าก็เข้าใจนะว่าทุกอย่างเนี่ยมันเป็นไปด้วยพระเมตตาของพระผู้เป็นเจ้า And Lord Krishna, who's the Supreme Lord, he's come in the family of the Yadus to reduce the burden on the earth. และคริชนาผู้ที่เป็นองค์พระว่าสูงสุดเนี่ยมาในราชวงศ์ยดูเพื่อที่จะให้ความรู้ So we can see from this that Dhṛtarāṣṭra actually had faith in Krishna. แต่ตรงนี้เนี่ยเราสามารถดูได้ว่าดิตราชตราเนี่ยก็มีความศรัทธาต่อคริชนาเช่นกัน But at the same time, he's very attached to his family members. แต่ในลักษณะเดียวกันเขาก็มีความยึดติดกับสมาชิกในครอบครัวของตนเป็นอย่างมาก So Dhṛtarāṣṭra is not an ordinary person. He came in Krishna's pastimes. ดิตราชตราเนี่ยตามหลักแล้วเขาก็ไม่ใช่คนธรรมดาทั่วไปที่เขาจะได้มีโอกาสมาร่วมลีลากับคริชนา And in course of time, Krishna is going to kill all of his family. All the family members of Dhṛtarāṣṭra will all die. แล้วก็เมื่อถึงเวลาเนี่ยเดี๋ยวคริชนาก็จะสังหารสมาชิกในครอบครัวของดิตราชตราทั้งหมด So there's Krishna's mercy. Krishna takes away all of our attachments. อันนี้เนี่ยเป็นพระเมตตาของคริชนาเพราะคริชนาเนี่ยทรงเอาความยึดติดของเราไป And then we can take the shelter of Krishna's lotus feet. แล้วก็เพื่อที่เราเนี่ยจะพึ่งพระบาทรูปดอกบัวของคริชนา So this happened to Dhṛtarāṣṭra after the battle of Kurukshetra. อันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับดิตราชตราหลังจากการรบที่สนามรบกุรุเชตรเกิดขึ้น So it said Dhṛtarāṣṭra could understand the two things. On one side, he saw Krishna was there to take away all the attachments to the material world. แต่อันนี้ก็สามารถมองได้ในสองรูปแบบก็คือหนึ่งอีกมุมมองหนึ่งก็สามารถมองได้ว่า
เวลาเรามีความยึดติดทางโลกวัตถุเนี่ยพระเจ้าก็จะนำเอาสิ่งนั้นไป But at the same time, Dhṛtarāṣṭra is also so attached to all his sons. It's a big burden. ซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็เป็นความยึดติดมากของดิตราสตราที่เขามียึดติดกับลูกๆของเขาเป็นอย่างมาก He had 100 sons, so naturally he's very attached to them. เพราะเขาเนี่ยมีลูกทั้งหมด100 คนเพราะฉะนั้นเขาก็มีความยึดติดกับลูกมาก So Dhṛtarāṣṭra offered his obeisances to the Supreme Personality of Godhead. ดิตราสตราเนี่ยก็แสดงความเคารพหรือถวายความเคารพต่อบุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้า He says it's very difficult to understand the material nature. แล้วเขาก็กล่าวว่ามันเป็นการยากมากที่จะเข้าใจพลังงานวัตถุของพระองค์ We're given things, but at the same time, they're taken away from us in course of time. เราจะได้รับบางสิ่งบางอย่างมาเพื่อในช่วงเวลาหนึ่งแล้วมันก็จะถูกพรากจากเราไปในช่วงเวลา So to understand the plan of the Supreme Lord is very difficult. ในการที่จะเข้าใจเกี่ยวกับแผนของพระเจ้าสูงสุดเนี่ยมันยากมาก He creates the material world, and he enters into the material world, and he ends the material world. พระองค์ทรงสร้างโลกวัตถุนี้ขึ้นมาพระองค์ทรงเข้ามาในโลกวัตถุนี้และพระองค์ก็ทรงทำให้โลกนี้มันเลยบอกพระองค์ต้องทำลายโลกนี้ด้วยสิ He does everything through the three modes of material nature. พระองค์ก็กระทำทุกสิ่งทุกอย่างไปตามหลักของตาม3ระดับแห่งธรรมชาติ And he enters into the heart of each and every living entity. และท่านก็พระองค์ก็ทรงเข้าไปอยู่กับทุกๆสิ่งมีชีวิต And he's even in the tiny atom. แล้วทรงอยู่แม้แต่ในอะตอมเล็ก Nobody can understand the plan of the Supreme Lord. ๆไม่มีใครเนี่ยสามารถเข้าใจแผนของพระผู้เป็นเจ้าได้ So in this way, Akrura was hearing from Dhṛtarāṣṭra, and he could understand Dhṛtarāṣṭra is not going to change his mind. แต่ที่อากุระได้ยินดิตราสตราเนี่ยเขาก็รู้เลยว่าดิตราสตราเนี่ยน่าจะไม่เปลี่ยนใจ He's not going to stop his way of trying to do harm to the Pandavas. โดยจะไม่ยอมหยุดการกระทำแบบที่จะทำร้ายพวกพันธวัต He's going to continue to discriminate in favor of his own sons against the Pandavas. He won't see them equally. แล้วก็จะยังมีการแบ่งแยกระหว่างลูกตัวเองกับพันธวัตอยู่อย่างนี้ต่อไป And so after all this, Akrura, then he said goodbye to everybody in Hastinapur, and he went back to the kingdom of the Yadus. หลังจากที่อากุระได้พูดคุยแล้วได้เตือนสติไปหลังจากนี้เสร็จเนี่ยท่านก็ออกเดินทางจากพวกราชวงศ์ยาดูนี้ไปแล้วก็กลับไป So Akrura came home, and he told Lord Krishna and Lord Balaram of what was happening in Hastinapur. แล้วก็กลับไปแล้วก็บอกกับท่านบอกกับคริชนาและบารามเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง And he told them also about Dhṛtarāṣṭra's plans and what Dhṛtarāṣṭra was going to do. แล้วเราให้ฟังเกี่ยวกับแผนการของดิตราสตราแล้วก็สิ่งที่ดิตราสตราจะกระทำ So Akrura had been sent to Hastinapur by Krishna and to find out everything. And by the grace of Krishna, he was successful. He found out everything. แล้วก็อาคุระเนี่ยก็ถูกส่งไปที่หัสตินาปุรด้วยเป็นแผนการของคริชนาแล้วเขาก็อาคุระก็ไปจริงๆแล้วก็ไปหามาว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างก็ไปสืบทุกอย่างมาได้อย่างสำเร็จ Of course, Lord Krishna knows everything. He didn't need to send Akrura there, but he wanted
that Akrura should go there and actually tell him everything. Lord Krishna is the super soul in everyone's heart. He doesn't depend on that, but still he wanted Akrura to go there and do this service for him. ถึงแม้ว่าพระเจ้าเนี่ยทรงเป็นบุคลิกภาพสูงสุดของพระเจ้าความจริงพระองค์เนี่ยทรงเป็นองค์อภิวิญญาณซึ่งรู้อยู่แล้วว่าใครคิดยังไงแล้วมันจะเป็นยังไงต่อไปแต่ถึงกระนั้นเนี่ยพระองค์ก็ทรงให้อากุระเนี่ยไปเพื่อที่จะไปสืบมาแล้วก็กลับมาเล่าให้พระองค์ฟัง So this is inconceivable. This is the inconceivable pastimes of Lord Krishna. That although he knows everything, still he sends Akrura there to find out. อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวลีลาที่คาดไม่ถึงของเราที่คริชนาเนี่ยจะทรงประทานถึงแม้พระองค์รู้แต่พระองค์ก็ยังส่งอากุระไปเพื่อให้สืบมา Okay, so we will stop here. That's the end of the chapter. We will ask if there's any questions. นี่ก็จบบทนี้ไว้เพียงแค่นี้นะคะแล้วก็ต่อไปเราก็จะถามกันว่าใครมีคำถามอะไรหรือเปล่า Oh, we can see the next chapter we're going to read about Krishna erecting the Dwarka fort. So I was wondering, because, you know, Krishna sent Akrura to go there to Hastinapur. So that means Akrura was coming from Mathura. He was in Mathura at the time. So from Mathura they had to go to Delhi. Hastinapur was in Delhi. But the next chapter, we're going to read about Krishna moving everybody from Mathura, they're going to move to Dwarka. บทต่อไปนะเราก็จะฟังเกี่ยวกับเรื่องราวที่กฤษณะเนี่ยทรงย้ายทุกคนจากมัทุราเนี่ยไปที่ดวาริกา Previously, Krishna had gone to Mathura, right? He went to Mathura, he killed Kamsa in Mathura. And Akrura had come to bring him. Akrura had come from Mathura to Vrindavan to take Krishna and Balaram to Mathura for the wrestling match. ก็คือในอดีตเนี่ยก็คือตอนแรกเลยเนี่ยกฤษณะเนี่ยอยู่วรินดาวันแล้วก็อากุระเนี่ยมาแล้วก็พากฤษณะไปที่มัทุราเพื่อที่จะต่อสู้มวยกีฬามวยปล้ำแล้วก็กฤษณะก็ได้สังหารคำสะแล้วก็อยู่ที่นั่น And so Krishna had killed Kamsa and won the wrestling match, and then Krishna's put his Ugrasena on the throne, became the king, and they were staying in Mathura. So they stayed in Mathura for some time, but then Krishna is going to move everyone. We'll read in the next chapter how Krishna moves everyone to Dwarka. แล้วก็ที่มัทุราเนี่ยหลังจากที่กฤษณะสังหารคำสาปเสร็จแล้วก็ให้อุกรเสนเนี่ยขึ้นของราชแล้วก็ดูแลราชวังไปหลังจากนั้นโดยท่านพระองค์เนี่ยก็ทรงย้ายไปที่ดวาริกาแล้วก็บทต่อไปเราจะฟังกันว่าพระองค์ทรงย้ายไปยังไงบ้าง So from Mathura to Hastinapur is very near, it's not very far, but to go to Dwarka, that's very far. จากมัทุราไปฮัสตินาปูรเนี่ยไม่ไกลมากแต่ว่าไปดวาริกาเนี่ยมันค่อนข้างไกล But Krishna wants to protect all of his family, so he moved everyone to Dwarka. แต่กฤษณะอยากจะปกป้องคนในครอบครัวทุกคนก็เลยส่งย้ายไปที่ดวาริกา All right, so are there any questions? ใครมีคำถามไหมคะวันนี้ Yes, Guru Maharaj from Shaya Maharaj. Yes. Guru Maharaj. Shaya Vishnu Priya. Yes, Guru Maharaj. Hare Krishna. Then Lord Pranam, please accept my humble obeisances. All glory to Srila Prabhupada. อาจารย์นะคะคำถามที่เป็นเรื่องที่พี่อ่านเกี่ยวกับคำของพระบุพานั่นนะคะซึ่งพี่อ่านว่าเหมือนกับว่าพระบุพากล่าวว่าจีซัสค่ะเหมือนกับใช้เวลาอยู่เป็นdisciple ของเหมือนจักรนาถอยู่ที่ปุรีเนี่ยเป็นเวลาหลายปีค
ำถามที่คือพี่สงสัยว่าแล้วทำไมหลังจากนั้นเนี่ยจีซัสไม่เผยแพร่เกี่ยวกับปักกวาลหรือว่าเป็นคำสอนของไวชนัมแต่ว่าสร้างศาสนาขึ้นมาใหม่อะค่ะโอเคค่ะ she read in one place where Srila Prabhupada explained that that Jesus went to Jagannath Puri and he was doing Lord Jagannath's service there for some time, for 3 years or more than that. And her question is, why don't he preach about bhakti to others or the devotion towards Lord Jagannath to others? Why he create Christianity? Well, he has to teach according to the qualification of the people to understand. หลักก็คือท่านเนี่ยจะต้องสอนหรือว่าให้คำสอนที่มันเข้ากับคนในสมัยนั้นที่เขาจะรับได้ He was just teaching them to love God with all thy heart and all thy soul and love thy neighbor and don't commit adultery. He was teaching them very basic things, moral things. สิ่งที่ท่านสอนเนี่ยก็คือเป็นสิ่งพื้นฐานมากๆก็คือสอนว่าให้เราเนี่ยต้องรักพระเจ้ารักเพื่อนบ้านแล้วก็หวังดีกับผู้คนนี่ But still on the basis of what he was teaching them, they crucified him. แต่ถึงแม้ท่านสอนอะไรที่มันเรียบง่ายหรือว่าทำได้ง่ายแบบนั้นแล้วเนี่ยผู้คนในสมัยมีการว่าด่าท่านด้วยซ้ำ So it's not an easy thing to teach people. แล้วมันก็ไม่ได้เป็นการง่ายที่จะสอนเขา But Lord Jesus was teaching people in a country which was not very civilized. They were not very, they were not very elevated people. Bhakti is for people who have a lot of culture and who can accept God. But these people he was preaching to, they were not very pious or religious people. แต่ว่าในคนที่ท่านสอนอยู่ในสนใจในศาสนา Archana, something wrong with your mic. Hare Krishna ได้ยินไหมคะ Yes, we can. ได้ยินค่ะพูดอีกทีได้ไหมมันขาดเหรอคะ Hare Krishna ใช่มันหายไปเมื่อกี้มันหายไปนิดนึง It's okay now it's okay ใช่ไหมคะตอนนี้โอเคไหมโอเคค่ะโอเคอยู่นะคะโอเคค่ะนั่นก็ท่านก็พยายามบอกว่าคนในสมัยนั้นมันแบบเป็นในลักษณะแบบว่ายังไม่สามารถรับในความรู้เกี่ยวกับศาสนาได้มากก็ท่านก็ให้เท่าที่คนในตอนนั้นรับได้ You can read, we know even after Lord Jesus passed away, and then there were followers of Jesus, they would feed them to lions. They would put them in the arena with wild lions and let lions come and eat them. สิ่งที่พวกเขาทำเนี่ยถึงหลังจากที่พระเยซูทรงจากไปแล้วเนี่ยเขาก็จะเอาผู้ที่ปฏิบัติตามพระเยซูเนี่ยไปให้พวกเสือสิงโตกิน So, you have to understand the culture, the kind of people you're talking to, you're preaching to, and you have to know what you can preach and how much you can preach. เราต้องดูก่อนว่าบุคคลที่เรากำลังให้เขาอยู่เนี่ยคือเขารับได้มากน้อยขนาดไหน Just like Lord Buddha was also preaching to atheistic people. They couldn't believe in God, so he didn't teach them about God. เหมือนกับพระพุทธเจ้าท่านก็ทรงสอนพอผู้คนเนี่ยไม่มีใครเชื่อในพระเจ้าได้ในสมัยนั้นท่านก็ทรงสอนปรัชญาที่แบบว่าไม่เชื่อในพระเจ้า And so he just taught them, just try to be a good person, don't kill, don't harm others. ท่านก็เลยแค่สอนว่าโอเคเป็นคนดีก่อนไม่ต้องฆ่าใคร
อย่าเบียดเบียนใคร And he taught them, follow me. You just follow me. Do like I do. เราก็บอกว่าให้ปฏิบัติตามพระองค์แบบเชื่อฟังฉันทำอย่างที่ฉันบอกไม่ต้องฟังใครทั้งนั้น He didn't teach about the soul. He didn't teach about God. Because the people couldn't understand. ท่านเนี่ยไม่ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับดวงวิญญาณหรือว่าไม่ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับพระเจ้าเพราะว่าผู้คนในสมัยนั้นเขายังรับไม่ได้ They were not so advanced to be able to understand. เพราะว่าไม่พัฒนามากพอในการที่จะเข้าใจ Just like if you talk to little children, if you talk to them about advanced mathematics, they cannot understand because they're only little children. They don't have the ability to understand higher things. เหมือนกันกับการสอนเด็กเพราะเวลาเราสอนเด็กเนี่ยเราก็ต้องสอนเด็กเราจะไปสอนหลักสูตรคณิตศาสตร์ที่แบบว่ายากๆให้กับเด็กชั้นอนุบาลเนี่ยมันก็ยังไม่ได้เพราะเด็กจะไม่สามารถรับความรู้ตรงนั้นได้ So we have to know the level of the people, the level of the audience, and talk to them at that level so that they can understand. เราจะต้องรู้ระดับของผู้ฟังเสียก่อนแล้วเราก็ค่อยพูดบรรยายให้เขาเนี่ยเข้าใจถ้าไม่งั้นเนี่ยสิ่งที่เราพูดไปมันจะไม่ได้เป็นประโยชน์มากกับผู้ฟัง But you have to understand bhakti. Bhakti is the highest thing. It's the highest thing. You can't present bhakti just to everyone. It's only a few people can understand the value of bhakti. เราจะต้องเข้าใจก่อนว่าบัพตี้เนี่ยเป็นสิ่งที่สูงสุดเพราะฉะนั้นเราจะไม่สามารถเอาสิ่งที่สูงสุดความรู้ที่สูงสุดเนี่ยให้กับบุคคลที่เป็นแค่พื้นฐานได้มันต้องเข้าใจ You understand, Shaya? Yes คุณมหาราชอาจารย์นะคะพี่มีคำถามเพิ่มเติมนิดนึงค่ะเนี่ยหลังจากที่ได้เรียนคลาสภควกีตากับครูมหาราชาพี่ได้รู้ว่าบางส่วนในเนื้อหาของภควกีตากับคำสอนของในพระไตรปิฎกเนี่ยมีบางอย่างสอดคล้องกันถ้าเราจะสามารถเผยแพร่ไปได้ไหมว่าเหมือนกับว่าลอร์ดบูดาเนี่ยประยุกต์จากภควกีตามาเป็นพระไตรปิฎกแต่ว่าเราไม่ได้อ้างอิงขนาดนั้นเหมือนกับว่าแค่ดึงบางส่วนที่สอนให้อยู่ในโหมดแห่งความดีอะค่ะเราสามารถอ้างได้ไว้ว่าเหมือนลอร์ดบูดาเนี่ยเป็นอวตารจากคริชนาอะไรเงี้ยค่ะจากบักวานะคะเข้าใจไหมเข้าใจค่ะ she said that she been reading the Thai Buddhist scripture called Pratayabidok and also our Bhagavad Gita. So something she found it similar. So can she write something on this like Lord Buddha is also incarnation of Lord Krishna and they been trying to teach the similar thing, something like that. Can she? Well, you have to understand there's many Lord Buddhas. There's not just one Lord Buddha. ต้องเข้าใจก่อนว่ามีพระพุทธเจ้าหลาย So the Lord Buddha, who's an incarnation of Vishnu, the one Lord Buddha is an avatar. Not all the Buddhas are avatars. เพราะว่ามีพระพุทธเจ้าองค์เดียวเท่านั้นที่เป็นอวตารไม่ใช่ทุกพระพุทธเจ้าเป็นอวตาร So the one Lord Buddha who's an avatar, he led the people away from the Vedas. So he doesn't follow the Vedas. เพราะว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยบอกให้ไม่เชื่อพระเวทตามหลักแล้วเนี่ยคือบอกว่าไม่ต้องเชื่อในพระเวท So you get in difficulty if you start trying to do that. ถ้าเกิดว่าจะพยายามเอาสองอย่างมาอ้างอิงกันเนี่ยอาจจะยากได้อาจจะยาก You just try to understand what Lord Krishna is teaching. ต้องเข้าใจก่อนว่าคริชนาพยายามจะสอนอะไร Lord Krishna is teaching, surrender unto me. Krishna says, surrender unto him.
He doesn't say surrender unto Buddha, he says surrender to Krishna. เพราะว่าคริชนาเนี่ยก็ทรงบอกว่าให้สิโรราบต่อพระองค์พระองค์ทรงไม่ได้บอกว่าให้สิโรราบต่อพระพุทธเจ้า And he says, become a servant, be a servant. Krishna's the master and we are servants. But in Buddhism, everybody wants to become the Buddha. แต่ว่าเพราะว่าในคริชนาเนี่ยของเราเนี่ยจะสอนว่าให้ทุกคนเนี่ยเป็นผู้รับใช้ของคริชนาแต่ว่าในของศาสนาพุทธเนี่ยจะตอนนี้นะทุกปรัชญานั้นอาจจะเป็นในเชิงที่แบบว่าให้ทุกคนเนี่ยเป็นพระพุทธเจ้าทำเหมือนพระพุทธเจ้าแล้วก็เป็นพระพุทธเจ้า So there is difference. มันเขาจะมันต่างกันอยู่ No Buddhist is thinking to be the servant of Buddha. Everybody wants to become the Buddha. ไม่มีชาวพุทธคนไหนเนี่ยที่บอกว่าต่างก็จะพูดกันว่าอยากจะเป็นเหมือนพระพุทธเจ้าอยากจะนิพพานเป็นพระพุทธเจ้า There are some things common, some things, like, be vegetarian, be good to people, be honest, be pure, be clean. แล้วก็มันก็มีหลายอย่างที่จะสอนเหมือนกันอย่างเช่นให้แบบว่าอย่าเบียดเบียนผู้อื่นก็คือการอย่าฆ่าสัตว์อย่าเบียดเบียนแล้วก็ให้รักษาความสะอาดแล้วก็ให้มีความซื่อสัตย์มีความแบบไม่พูดโกหกอะไร But if you go deeper into it, as you go deeper into it, you'll see there's a lot of difference. แต่ถ้าเราแบบมองไปจริงๆเนี่ยเราสามารถเห็นถึงความแบบว่าแตกต่างได้ถ้าศึกษาในเชิงลึกไปเรื่อย So you're better to just stick with the Bhagavad Gita. เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอยากจะเขียนอะไรก็ให้เขียนเกี่ยวกับคอนเทนต์จากพระกวดขีตา You just study the Bhagavad Gita and you teach the Bhagavad Gita. แล้วก็ศึกษาพระกวดขีตาเยอะๆแล้วก็สอนพระกวดขีตา That's the words of Krishna. That's the exact words of Krishna. เพราะมันเป็นคำของคริชนา And Krishna said, there's no truth. There's no truth superior to me. He is the highest truth, and everything else rests on him. แล้วคริชนาก็บอกอยู่ว่ามันไม่มีสัจธรรมใดที่จะสูงส่งไปกว่าข้าหรือว่าเหนือไปกว่าข้าเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ที่พระองค์มันพำนักพักพิงอยู่ที่พระองค์ So we want to teach people bhakti yoga. It begins with hearing and chanting. Hearing about Krishna and chanting the names of Krishna and the pastimes of Krishna. That is bhakti yoga. อาจารย์สอนเกี่ยวกับบัพติโยกาน่าจะดีที่สุดเพราะการฟังและการศึกษาเกี่ยวกับคริชนาเนี่ยอันนี้เนี่ยเป็นบัพติโยกาฟังแล้วก็พูดเกี่ยวกับเขา Okay. Yes. ฮาริชาอาจารย์นะคะพี่มีคำถามเพิ่มเติมนิดนึงค่ะที่เมื่อกี้มาราชพูดว่ามีพระพุทธเจ้าหลายพระองค์อันเนี้ยพี่เคยคุยกับเพื่อนที่เป็นพุทธอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกับพี่เคยถามเขาว่าอย่างพระพุทธเจ้าองค์อื่นอ่ะเหมือนกับว่าเขาได้มีการสร้างศาสนาอะไรในยุคก่อนหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะซึ่งเขาก็เหมือนกับว่าไม่ได้มีความรู้มากนะแต่เขาพูดเหมือนกับว่าเขาก็เหมือนกับว่าเป็นศาสดาอะไรในยุคก่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราจะสามารถเข้าใจได้ไหมว่าพระพุทธเจ้าองค์ก่อนนะคะเป็นสิ่งที่เหมือนกับว่าบักวานเนี่ยให้พลังงานเขาเพื่อจะเหมือนกับว่านำหลักการมาสอนในโลกวัตถุเนี่ยค่ะเข้าใจCan we understand that the many Buddhas that
you mentioned earlier, it means that they are not the Supreme Lord, but they are the one who carry the message of the Supreme Lord to the people. No. No. ไม่ใช่นะคะ โอเคค่ะ Okay. โอเคค่ะ Thank you Guru Maharaj for your explanation. Hare Krishna. Hare Krishna. Jolene has a question. Yes. Hare Krishna Guru Maharaj, please accept my humble obeisances. I just have two questions. I wonder, when you mentioned that Yudhishthira was son of Yamaraj, Arjuna was son of Indra, why is it that the Pandu brothers who were of high birth needs to take birth and go into hiding? Why is it that the events is as such? Why do they need to suffer being of high birth? They were sons of great personalities. Yes, well, they were born as in the Kshatriya family, in the family of king, but in the family of kings, they were forced into a gambling match, and the gambling match was rigged. It was not a fair gambling match, and in the result of the gambling match, they lost everything. And one of the wagers was that if they lost, they had to go and live in the forest for 14 years. So that's why they went into the forest to live for 14 years. It was a wager, and they lost the wager. So they had to go into the forest and live there for 14 years. Okay. All right. And my second question is that if when we leave our body and if we have some inheritance to our family members and they do it for maybe meditating, they do bad things with it, are we subject to the karmic reaction of the money that we left behind even though we have left our body? I doubt it. I don't think you would get the reactions, but you give your money to these people, you give their money to other people and they use it in bad ways. Yeah, well actually, yeah, you would. That's because that's like charity in the mode of ignorance. Just like in the Bhagavad Gita, it describes that there's charity in goodness, passion and ignorance. So if you give charity to people who use the money for sinful things, then we get reactions for that. So we're careful. Okay, thank you Guru Maharaj. Thank you for the answers. Hare Krishna. Hare Krishna. Archana? Okay, good. I quickly translate that. มาตาดีนะคะก็มี2คำถามด้วยกันคำถามแรกเนี่ยถามว่าถ้าเกิดว่าพวกพันธวัตเนี่ยเขาเนี่ยเป็นลูกจากของยมราชจากพระอินทร์อะไรเงี้ยมาเกิดเนี่ยแล้วทำไมบุคลิกภาพผู้ยิ่งใหญ่แบบนี้เขาต้องได้รับความลำบากด้วยคุณม้าก็ตอบว่าความจริงเนี่ยเขาก็เกิดในราชวงศ์กษัตริย์ที่ใหญ่โตความจริงไม่ต้องลำบากอะไรมากแต่เนื่องมาจากการที่เขาเนี่ยไปเล่นการพนันแล้วก็เขาเนี่ยในการพนันนั้นเนี่ยเขาโดนโกงแล้วก็โดนแพ้ไปจากนั้นเนี่ยเขาก็เลยต้องไปลำบากไปเข้าอยู่ในป่าแล้วก็ต้องแอบซ่อนตัวอะไรอย่างนี้มันก็เลยเป็นสิ่งที่เขาจะต้องผจญไปในแบบนั้นแล้วก็อีกคำถามหนึ่งมันจะถามว่าถ้าเกิดว่าเงินทองของเราเนี่ยสมมติเราเนี่ยสร้างไว้เยอะแยะมากมายเราเป็นสาวกแล้วก็ปฏิบัติตัวที่ดีแล้วหลังจากนั้นเราตายไปแต่ลูกหลานเราเนี่ยไม่ใช่แล้วก็ใช้เงินของเราเนี่ยไปในทางที่ผิดแบบนี้เนี่ยเราจะต้องรับผลกรรมใหม่ค่ะอันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกับการให้ทานในระดับแห่งระดับอวิชชาหรือว่าระดับตัณหานั่นเองก็คือผลกรรมนั้นถ้าเกิดเงินเขาไปใช้ในทางที่ไม่ดีเนี่ยเราก็ต้องรับกรรม yes Yuna Mataji Hare
Krishna, Guru Maharaj, please accept my humble obeisances, all Gurus to Srila Prabhupada. The question is, if Krishna is Sarvagya, he knows all about everything, why he sent Akrura to Pandavas? Thank you. Yes, well, I brought that up at the end of the class. I said, Krishna knows everything. Why did he send Akrura there? Well, he wants Akrura to personally go there and see for himself. Okay. แล้วก็บอกว่ามาดีนะคะก็ถามว่าแล้วทำไมทางที่คริชนาเนี่ยทรงรู้ทุกสิ่งทุกอย่างทำไมถึงส่งอัคุระไปที่นั่นพระมาบอกท่านได้อธิบายแล้วในช่วงท้ายของคลาสนะคะบอกว่าหลักการที่ส่งไปเนี่ยก็เพราะว่าอยากจะให้อัคุระเนี่ยได้ไปเห็นด้วยตัวเขาเอง Akrura is a devotee and he's a relative. And so he wants Akrura to understand the situation so that when the battle of Kurukshetra takes place, then Akrura can understand why the battle of Kurukshetra is taking place. ก็เพราะว่าจะได้อัคุระเนี่ยจะได้รู้ว่าทำไมถึงเกิดสงครามขึ้นเวลาเกิดสงครามขึ้นเนี่ยอัคุระจะได้รู้ว่าทำไมถึงเกิดขึ้น So we should understand that Krishna sent Akrura there not just for his benefit, but for Akrura's benefit. Yes. Right. Okay, Shaya, I want to come back to your question again. You were talking about these people. You said all of these masters, are they teaching according to the desire of the Supreme Lord? จะตอบคำถามของพี่ชายาอีกรอบหนึ่งนะคะที่ถามว่าพวกเขาเนี่ยมาเพื่อที่จะทรงสารของพระผู้เป็นเจ้าหรือเปล่า They're teaching something material. Of course, what they're teaching is not actually spiritual, but it's material. Some piety, some goodness is there. ความจริงเนี่ยสิ่งที่พวกเขาสอนเนี่ยมันเป็นวัตถุมากกว่าไม่ได้ถือว่าเป็นทิพย์เพราะว่าสอนถึงการแบบว่าสอนถึงการทำกิจกรรมที่เป็น And they give a lot of importance to austerity also. แล้วก็ให้ความสำคัญกับการปฏิบัติความสมถะด้วย So it's not spiritual, but it's material piety. มันไม่ได้เป็นทิพย์มันเป็นวัตถุเป็นผลบุญทางวัตถุ So is it for the good of the people? Well, it doesn't save them from going because the problem is they're still in the material world. They're not going to get out of the world of birth and death. มันจะไม่ได้มันยัง Archana, your voice is gone again. โอเคมันเป็นความรู้ที่ไม่ได้สอนให้ Archana, your voice is gone again. Hare Krishna. Hare What? Krishna. Yes, we can hear you now. What do you do? Are you touching something? No, Dev. But I got some message from Facebook. I don't know if that might be the reason. Well, maybe you should turn it off when you're doing this. Yeah, I share this from my Facebook also. I share Facebook Live. So, okay. Now it's okay? Yes. Okay. ก็บอกว่าความรู้ที่พวกเขาให้เนี่ยมันเป็นความรู้ที่ไม่ได้ให้บุคคลเนี่ยออกไปจากวัฏจักรแห่งการเวียนว่ายตายเกิด So the real problem is to get free of birth and death. เพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาที่แท้จริงหรือว่าปัญหาที่แท้จริงในชีวิตของเราก็คือการที่เราจะต้อง
เกิดแล้วตายซ้ำซาก And I don't think their teachings are going to help you get out of birth and death. แล้วก็การสอนของเขาเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นการที่เขาจะช่วยเราให้ออกไปจากวัฏจักรของโลกนี้ได้ ฮาริคริชนาอาจารย์นะครับคือที่เมื่อก่อนพี่เคยถามเมื่อก่อนพี่ดิสคัสเรื่องนี้ไปว่าเหมือนกับว่าทำไมเราถึงมีหลายศาสนาในโลกนี้จำได้ไหมมันพี่เคยถามกรุมหาราชไปก็เหมือนว่ากรุมหาราชตอบว่าเหมือนกับว่าเป็นความตั้งกรของบักวันทีเนี้ยพี่ก็เลยจะถามซ้ำว่าอย่างเงี้ยในทุกศาสนาก็เขาเรียกว่าบางศาสนาก็ไม่ได้สอนให้หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดคือสอนให้แค่กลับไปหาพระเจ้าอย่างเงี้ยพี่ก็เลยเหมือนกับว่าเปรียบเทียบว่าอย่างพระพุทธเจ้าองค์ก่อนเนี่ยเขาก็เหมือนแบบมาลงมาสอนอะไรบางอย่างกับเราอะไรเงี้ยก็คิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าความต้องการของบักวานอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเป็นคำถามของพี่อันนี้มาอาจารย์อธิบายให้กลุ่มฮาราชฟังได้ไหมโอเคค่ะ ค่ะ previously she asked you a question that why we don't have the same religions everywhere, but then as you mentioned that God come to teach according to the people in that age that how much they can take. So that's the reason why she have a question like this. Yes. It might be the will of God. That's why it's happened. Yeah, but they don't show any vision of God at all. They speak there's no God, and they speak they say nothing is real, and everything is illusion. They don't speak about God. เพราะเขาจะไม่พูดถึงพระเจ้าสักเท่าไหร่เขาจะบอกว่าไม่มีอะไรเป็นความจริงทุกอย่างเป็นความหลง You see, when Buddha, who's the avatar of Vishnu, when he came, so he's actually God. So he said, "Follow me." So they follow him; they get some benefit. That's good. แล้วก็ตอนที่พระพุทธเจ้าทรงลงมาเนี่ยท่านบอกให้ทุกคนเนี่ยเชื่อฟังพระองค์แล้วก็ไม่ต้องฟังใครเลยแต่ทุกคนก็ฟังพระองค์โดยไม่ฟังใครเลยอันนั้นน่ะดี But they follow somebody else, and he's teaching something different from what the Buddha teach. Then it's no good. แต่ถ้าเกิดว่าใช้ชื่อของพระพุทธเจ้าเฉยๆแต่ว่าไปปฏิบัติตามคนอื่นหรือไปปฏิบัติตามคนอย่างอื่นอย่างนั้นมันไม่ค่อยดี And we know every Buddhist master's got their own philosophy. They all have their own different ideas. เรารู้อยู่แล้วว่าแต่ละคนเนี่ยมีความคิดเป็นของตัวเอง Your voice is not stable, Archana. เขาก็จะมีความคิดเป็นของตัวเอง Okay, we thank Arjuna very much for her translation, and we thank all the devotees for questions and listening, and we hope you have a good week, and please take care, stay healthy, and we hope to see you all next week. Hare Krishna. Srila Prabhupada ki. Yeah. Thank you. Go back to Vrinda ki.